ประเทศยูเครนต้องรับมือกับภัยสงครามและผลกระทบจากความขัดแย้งทางเชื้อชาติมาอย่างต่อเนื่องท่ามกลางซากปรักหักพังทางวัตถุและความเจ็บปวดในจิตใจของประชากรยูเครนประเทศในยุโรปตะวันออกที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนานมีสถานที่สำคัญอันเป็นเอกลักษณ์ทรงคุณค่าทางวัฒนธรรมจนได้รับการยอมรับจากยูเนสโกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกรวมทั้งหมด8แห่งด้วยกันโดยแบ่งเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ1แห่งและมรดกโลกทางวัฒนธรรมอีก7แห่งทั้งหมดจะมีความมหัศจรรย์หรือพิเศษอย่างไรคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาไปชมความยิ่งใหญ่และเอกลักษณ์ของ8มรดกโลกยูเครนท่ามกลางดินแดนแห่งสงครามกันครับ1. อาสนวิหารนักบุญเซนต์โซเฟียที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแห่งแรกของประเทศทั้งในส่วนของโบสถ์ที่เป็นอาคารหลักและศาสนสถานที่เกี่ยวข้องในบริเวณใกล้เคียงอาทิหอระฆังและสภานครหลวงตลอดจนหมู่อารามถ้ำเคียฟเป็นสถาปัตยกรรมแบบคิฟรุสซึ่งเป็นอาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองอยู่ในพื้นที่นี้มาก่อนเป็นการผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมไบแซนไทน์และแบบพื้นเมืองรัสเซียมรดกโลกอันทรงคุณค่าของยูเครนนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่11เพื่อเป็นศูนย์กลางของคริสตศาสนานิกายออร์โธดอกซ์ในยุโรปตะวันออกปัจจุบันที่นี่เป็นหนึ่งในมรดกโลกของยูเครนที่กำลังตกอยู่ในอันตรายเสี่ยงที่จะถูกทำลายจากการรุกรานของรัสเซีย 2. เมืองเก่าลวิฟกลุ่มศูนย์กลางประวัติศาสตร์สำคัญที่ประกอบไปด้วยความหลากหลายทางชาติพันธุ์วัฒนธรรมและศาสนาทั้งจากอาร์เมเนียออสเตรียอิตาลียูเครนเยอรมันโปแลนด์และยิวที่แม้จะแตกต่างกันแต่ก็อาศัยอยู่ร่วมกันพึ่งพาอาศัยกันและกันเมืองลวิฟตั้งอยู่ทางตะวันตกของประเทศสร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายยุคกลางเป็นศูนย์กลางการปกครองศาสนาและการค้าที่เจริญรุ่งเรืองมานานหลายศตวรรษสภาพภูมิประเทศของเมืองและอาคารเก่าแก่ที่สวยงามหลายแห่งรวมไปถึงอาคารสไตล์บาโรกได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกับอาสนวิหารนักบุญเซนต์โซเฟียเป็นหนึ่งในมรดกโลกของยูเครนที่กำลังตกอยู่ในอันตรายโดยเพราะได้รับผลกระทบจากสงคราม 3. โครงการสำรวจเส้นโค้งทางภูมิศาสตร์ Stroop Geodetic Arc อนุสาวรีย์นี้เป็นเสมือนอนุสรณ์สถานที่ระลึกถึงโครงการที่ดำเนินการโดยฟรีดิทเกลวินแฮมวอนสตรูปนักวิทยาศาสตร์สัญชาติเยอรมันที่เกิดในรัสเซียเพื่อวัดความยาวของเส้นเมริเดียนบ่งบอกขนาดและรูปร่างของโลกได้อย่างแม่นยำด้วยการกำหนดพื้นที่การสำรวจเป็นรูปสามเหลี่ยมที่ทอดยาวผ่าน10ประเทศจากนอร์เวย์ไปจนถึงทะเลดำระยะทางยาวกว่า 2,820 กิโลเมตรนับเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาวิทยาศาสตร์โลกและการทำแผนที่ภูมิประเทศเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศที่สำคัญเพื่อวัตถุประสงค์ทางภูมิศาสตร์และทำให้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกร่วมกันทั้ง10ประเทศได้แก่เบลารุสมอลโดวาเอสโตเนียลัตเวียลิทัวเนียฟินแลนด์นอร์เวย์รัสเซียสวีเดนและยูเครน 10. ป่าต้นบิชโบราณดึกดำบรรพ์แห่งคาเพเทียนเป็นภูเขาที่ยาวที่สุดเป็นอันดับ2ของยุโรปจึงทำให้มรดกโลกทางธรรมชาตินี้ได้รับการขึ้นทะเบียนร่วมกันถึง18ประเทศรวมทั้งยูเครนเป็นป่าต้นบิชโบราณเก่าแก่ดั้งเดิมที่ประกอบไปด้วยพื้นที่ส่วนต่างๆรวมทั้งหมด94จุดในทวีปยุโรปส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ของประเทศโรมาเนียและสโลวาเกียเป็นหลักนับตั้งแต่สิ้นสุดยุคน้ำแข็งราว 11,000 ปีก่อนต้นบิชได้เติบโตขยายพันธุ์อย่างต่อเนื่องได้ดีตามธรรมชาติและกระจายตัวครอบคลุมพื้นที่ในเทือกเขาสำคัญของยุโรปอาทิเทือกเขาแอลป์คาพาเทียนและพีเรนีสแม้แต่ละพื้นที่จะมีสภาพภูมิอากาศสภาพภูมิศาสตร์และสัตว์ป่าที่อาศัยในป่าแต่ละแห่งแตกต่างกันก็ตาม 5. ที่พำนักของผู้นำทางศาสนาแห่งบูโควิเนียนและดันเมเชียนบูโควิเนียนและดันเมเชียนเป็นดินแดนที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของประเทศเคยอยู่ภายในการปกครองของราชวงศ์ฮับสบูร์กแห่งอาณาจักรออสโตฮังการีและมีการสร้างกลุ่มอาคารขนาดใหญ่ขึ้นมาเพื่อใช้เป็นที่พำนักของผู้นำทางศาสนาโดยมีประโยชน์ที่หลากหลายเป็นทั้งโบสถ์และศาสนสถานสำหรับประกอบพิธีเป็นโรงเรียนสอนศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาในคริสตศาสนานิกายออร์โธดอกซ์ตัวอาคารออกแบบโดยโยเซฟลาวกาสถาปนิกชาวเช็กสร้างขึ้นเมื่อปี 1864 ถึง 1882 อาคารแห่งนี้เป็นตัวอย่างที่โดดเด่นของสถาปัตยกรรมและวัฒนธรรมตั้งแต่สมัยไบแซนไทน์เป็นต้นไป
ปัจจุบันที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยในประเทศยูเครน 6. เมืองโบราณแห่งทอริกเคอร์โซนิสที่นี่เป็นโบราณสถานที่สร้างโดยชาวดอเรียนตั้งแต่ศตวรรษที่ 5 ก่อนคริสตกาลตั้งอยู่ริมฝั่งทะเลดำทางตอนเหนือของประเทศสะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลของชาวกรีกที่ครอบคลุมมาถึงดินแดนที่เป็นประเทศยูเครนในปัจจุบันแม้จะหลงเหลือเพียงซากปรักหักพังแต่ก็แสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองในอดีตของเมืองโบราณแห่งนี้ที่มีหลักฐานแสดงให้เห็นมาจนถึงศตวรรษที่ 15 ด้วยมีการค้นพบอาคารที่ทำการของทางการหลายแห่งตลอดจนบ้านพักของประชาชนรวมไปถึงป้อมปราการระบบน้ำประปาและหอคอยโรมันในยุคกลางเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนทางการค้าและวัฒนธรรมมาตั้งแต่โบราณรวมทั้งเป็นแหล่งปลูกองุ่นและผลิตไวน์คุณภาพอีกด้วย 7. โบสถ์ไม้แห่งภูมิภาคคาร์เพเทียนในโปแลนด์และยูเครนมรดกโลกที่ได้รับการขึ้นทะเบียนร่วมระหว่าง2ประเทศคือยูเครนและโปแลนด์เป็นโบสถ์ไม้รวม16หลังที่สร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 16-19 โดยชุมชนคริสตศาสนิกชนผู้เริ่มใส่ศรัทธาในนิกายออร์โธดอกซ์และคาทอลิกกรีกความโดดเด่นอยู่ตรงที่เป็นอาคารที่สร้างจากการวางท่อนไม้ซ้อนกันในแนวนอนและโดมหลังคาด้านบนซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวรวมไปถึงอาคารแวดล้อมโดยรอบอย่างหอระฆังและสุสานตลอดจนการตกแต่งภายในที่มีการอ้างอิงกับคติความเชื่อตามหลักจักรวาลวิทยาของผู้คนในยุคนั้น 8. ศูนย์กลางประวัติศาสตร์แห่งโอเดสซาเมืองที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นไข่มุกแห่งทะเลดำเป็นส่วนหนึ่งของเมืองท่าที่ตั้งอยู่บนชายฝั่งทะเลดำที่มีการวางแผนการก่อสร้างตามแบบคลาสสิกด้วยอาคารสูง 2-4 ชั้นตั้งอยู่ใจกลางเมืองมีวัตถุประสงค์การใช้งานที่แตกต่างกันอาทิโรงละครโรงเรียนสโมสรโรงแรมและธนาคารตลอดจนสะพานอนุสาวรีย์และศาสนสถานสะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วและความมั่งคั่งของเมืองในช่วงศตวรรษที่ 19 ต่อเนื่องมาจนถึงต้นศตวรรษที่ 20 เป็นเมืองที่เป็นตัวอย่างในการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและความหลากหลายทางเชื้อชาติของประเทศต่างๆในยุโรปตะวันออกและกลายมาเป็นศูนย์กลางทางประวัติศาสตร์ในเวลาต่อมาโอเดสซาเพิ่งจะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อปี 2023 พร้อมๆกับการประกาศว่าอยู่ในสถานะกำลังตกอยู่ในอันตรายโดยเพราะได้รับผลกระทบจากภัยสงคราม